ต็มอยู่ตรงนู้น
มตัวไปตั้งแคมป์ได้เหงื่อเลย
อยากเห็นเต็นท์มันขยับข้างบนน่ะ ไม่ได้ โอ้ยลมแรงมาก โอ้ my god โอ้ลมแรงมากเลย ไม่ได้แรงธรรมดาแรงแบบ โอ้โห น่ากลัวเลยอะลมแรงจริงๆสุดยอดแล้วที่นี่